สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมาสู่คนสุขคนกับผมเนี่ยพบกับบอบาน่าพากินมาเสร็จครับพี่น้องนี่บอบาน่าพาพี่น้องมากินตำปลาพี่น้องตำปลากุ้งสดหัวหอยตีนไก่พี่น้องแซ่บแกมตุ่มน้ำมันพี่น้องกับไดนเบบี้แครอทมากินน้ำพี่น้องผักกระถินอ่อนมันบานพี่น้องผักกาดดอกน้ำได้ใส่กรอกมาน้ำใหม่หนึงตำปลาซื้อมาพี่น้องคืออยากข้าวเหนียวหนึ่งเงินห่อนให้เก่าเต็มติบเลยมาพี่น้องมาแซ่บๆบอบาน่าโอ้ยคืออยากกินตำส้ม ตำส้มตำปลานี่หัวหอยตีนไก่นะบวบกุ้งสดนำมาพี่น้องมาเสียบมานะอืมอืมลิ้นอ่อนอืมอืมอืมว่าหอยพี่น้องอืมว่าหอยกุ้งสดเบิ้งภาพสองตัวเลยอืมจดตัวน้อยพี่น้องว่าหอยเนี่ยอืมอืมใจกรอบอืมอืมกุ้งสดบานพี่น้องอืมอืม กุ้งสดนัวหอยตีนไก่หมูยอน้ำใส่ผักบุ้งลงก่อนแซ่บๆพี่น้องจดนัวๆเก่าอืม
กมต้มน้อยหวานอืมอืมเล็บมือนั่งอืมอืมแบบนวดไปลองเครื่องแน่นๆข้าวปุ่นเนี่ยมาละตีนไก่ไปลองเล็บมือนั่งถ้าจะเอินหยังหรอก ถ้าจะว่าตีนไก่แล้วจะว่าเล็บมือนั่งอืมนัวผักกาดดอกอืมอืมอืมกรอบคักพี่น้องแค่รสหน่อยอืมหน่อใหม่มาอันตำกลายพี่น้องแต่บอกว่าหน้าต้มมากินแกมผมหน่อใหม่มาตะบานอืมอืมงานข้างเลยจุดจวบกันพี่น้องอืมใส่กับหมากกระทินอ่อน
จวดคักพี่น้องแซ่บๆเลย อืมอืมปลากุ้งสดมะลิต้องไต่เนี่ยใส่ไม่ใช่ไปเลยพี่น้องกุ้งสดใส่หน่อยอืมอืม